วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องมังกรกินใหญ่นะครับผมหรือ The Big Dragon The Series นะครับ EP ที่5แล้วนะครับผมก็เรื่องราวนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะเหมือนกับตัวละครจะได้เหมือนจะรักกันดีๆอยู่แล้วแต่ก็ต้องมีเรื่องทำให้รู้สึกว่าต้องมาทะเลาะกันอีกแล้วนะครับผมต้องมาตีกันอีกแล้วนะฮะต้องรอดูว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะครับผมเพราะ EP แล้วนี้เขาจับเหมือนกับว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับต้องรอดูก่อนว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปโอเคก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับทาง Star Hunter Entertainment นะครับผมแล้วก็ iQIYI ที่อนุญาตที่ทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับมังกรกินใหญ่ครับผม EP ที่5ครับมึงทำแบบนี้ได้ไงวะมึงมีคนคุยอยู่แล้วนะเว้ยคนคุยคนที่คาเฟ่ไงกูรู้นะไม่ใช่แค่พี่น้องอ่ะไหนยังเบี้ยวนัดพี่อาโจที่ไหนได้แอบมาทำเรื่องเฮี้ยๆกับใครก็ไม่รู้มึงมีคนคุยอยู่แล้วนะเว้ยมึงไม่ควรทำตัวแบบเนี้ยเน้นจังลูกมึงไม่สงสารผู้หญิงพวกนั้นเหรอวะเฮี้ยกล้าสอนกูได้ไงวะทั้งที่มึงแม่งก็เจ้าชู้ไม่ต่างจากกูอ่ะเพราะมึงโกรธแทนผู้หญิงพวกนั้นหรือโกรธว่ามึงชอบกูวะตอบดิตอบถ้ากูไม่ต้องตามลบคลิปเฮี้ยนั่นน่ะกูไม่จะมึงนานแล้วเกลียดมึงเอาแน่ใจนะถ้ามึงไม่คลิปเพี้ยนั่นมึงจะอยากกูอ่ะมึงอย่าเอาคลิปกูไปปล่อยเฮี้ยอะไรก็หลงมึงกูไม่สนใจแล้วถ้ามึงอยากให้กูลบคลิปมึงก็ตามไปที่บ้านกูสิ่งที่ผมต้องการจากมังกรมันคืออะไรกันแน่ I'll turn off all the lights เอาฉันคิดว่าก็เรื่องของเธอจะไปทำปล่อยคลิปที่ไหนก็เรื่องของเธอสรุปสิ่งที่เธอต้องการคืออะไรคือสิ่งนี้แหละใส่เพลงเข้ามาไม่ใส่เสียงซาวหน่อยเลยโอ้โหลงไม่ได้เลยใน YouTube เนี่ยไปตามดูกันใน iQIYI นะครับแบบอันคัททำอะไรเนี่ยผัดไทยเหรออ้าวตื่นแล้วเหรอมึงรอแป๊บแล้วกันนั่งตรงนั้นอะแล้วก็เสื้อผ้ามึงอะกูซักให้แล้วนะแต่ว่ายังไม่แห้งอะมาแล้วครับเส้นจันทร์ผัดปูฝีมือคุณมังกรเก่งซะด้วยทำอาหารไม่ได้ง่ายเลยนะแต่ว่าเป็นสูตรของมานะมีสไลด์ด้วยอร่อยทำหน้างี้ไม่อยากกินหรอเฮ้ยกินดิก็เห็นทำหน้าบูดนึกว่าไม่อยาก
แล้วกลายเป็นตัวเล็กขึ้นมาทันที อุตส่าห์ตั้งใจทำให้เลยนะ เออ กินก็ได้ งั้นกูตักให้แล้วกัน นี่สาหร่ายเน้นๆ ปูด้วย ม้ามาเห็นดีใจตายเลยถ้ามีคนชมว่าอร่อย อร่อยเลยดิ ไม่อร่อยเขาบอกว่าอร่อยแหละ เป็นเมนูที่ไม่ใช่เมนูที่จะตื่นขึ้นมาทำกันตอนเช้าอ่ะ เส้นจันทร์ผัดปู เตรียมของนานมากอื้อหือ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ามึงทำอาหารได้ด้วย หน้าแบบกูนี่ไม่เหมาะหรอ เปล่า ก็ปกติเห็นมึงเขียนแบบปะก็ไม่รู้ว่าทำอาหารได้ด้วย แถมอร่อยด้วย แต่มึงขี้โกงนี่หว่า ก็มึงเล่นใส่สาหร่ายซะเยอะขนาดนั้นอะทำเองก็อร่อยปะ ขายโปรดักต์ว่ะ เอาเหอะ แล้วแต่จะคิดเลย โอเค ใส่เท่าแก่หน่อยอะไรก็อร่อย อยู่บ้านคนเดียวเลยเหรอ ป้ากลับมากูไปอยู่ต่างจังหวัดอะนานๆทีเขาถึงจะเข้ากรุงเทพ เหงาแย่เลยอะดิ ไม่เหงาหรอก มึงกลัวกูเหงา งั้น มาอยู่เป็นเพื่อนกูดิ จะได้ไม่เหงา เหงา ก็ว่าจะไม่ทำแผลให้กันเลยหรือไง เดี๋ยวกูทำแผลให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเอง ไม่เป็นไร มึงอย่าดื้อดิ ขยับมา ช้ำหมดเลยเนี่ย ใหญ่คือหลงไม่ไหวแล้วเนี่ย มึงก็มีแผลเหมือนกันนี่ ไม่เอาอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไร อย่าดื้อเข้ามาใกล้ ทำให้เขาแต่ไม่ทำให้ตัวเองนะ ๆเข้ามา ไม่คิดว่าเขาจะกลัวแสบบ้างหรอ อย่าหนีดิ อุ๊ย อุ๊ย เจ็บจังเลยอ่ะ แกล้งอีกแล้ว เจ็บมากเลยเนี่ย กูฟอร์แมตให้นานละ แล้วก็ drive ที่กูพูดก็ กูมองหมดเลย ไม่เอาอ่ะ ทิ้งไปเถอะ ทำไมอ่ะ ก็กูไม่อยากเก็บมันไว้อ่ะ แสบแล้วนะมึงอ่ะ เฮ้ย แล้วทำไมเอาสติกเกอร์มังกรมาแปะอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ก็มึงไม่เอาแล้วนี่ น่ารักออกทำเองด้วยเนี่ย งั้น เดี๋ยวกูไปอาบน้ำละ จะมีใครไปด้วยกันไหมนะ เชิญ เดี๋ยวกูจะเข้าไปทำธุระที่มออะแต่มึงไม่ต้องไปหรอกนะ กูสั่งอาหารไว้ให้มึงละอย่าลืมไปรับแล้วกัน เหรอ นึกว่าไปหาคนเมื่อคืน ห่วงเหรอ ใครห่วง ห่วงทำไม เขาเป็นคนคุยเก่ากูอะเคยเจอกันที่ผับ แต่ไม่ได้จริงจังแล้วนะ ห่วงอะดิไหนเราสั่งมาดิ เฮ้ย เอาทำไม มันนี่ เอาทำอะไรอ่ะ กูเมมเบอร์ไว้ให้อ่ะ แล้วก็กด for IG ไว้ให้ด้วยนะ งอนเหรอ งอนกูปะเนี่ย ไม่ใช่งอน งอนะ
ไม่ได้งอน ก็มึงเหมือนงอนอะ ก็บอกว่าไม่ได้งอนไง สงสัย ต้องง้อด้วยของอร่อย น่ากินชิบเป๋งกินเลยเหรอ ไม่ อืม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  ไม่ใช่เสือแล้วเนี่ยกระต่ายแล้วเนี่ย กินซะเร็วเชียวอุ๊ย เอ้าม้า มาได้ไงอ่ะ แม่มึงเหรอ ฮะ แม่มึงเหรอ แม่กูนี่แหละ ม้า มาได้ไงอ่ะ ไม่เห็นบอกก่อนเลยอ่ะ มาก็แค่จะมาทำเซอร์ไพรส์อ่ะ เซอร์ไพรส์ พ เล อย ดี ไง มาเข้าเมืองมา เซอร์ไพรส์ งั้น ม้าไปรอข้างล่างก่อนนะ ทำไมอ่ะ มาเร็วเราตามลงไปไหม ไม่รู้จักเลย เอามาเร็ว เดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุยนะ จัดฉากก่อนไปดินะเฮ้ยเข้างานเลยจะอยู่กับแม่เขาเหรอเนี่ย ผลจากเมื่อคืนนะฮะละเลระนาดแผลดีขึ้นเร็วเวอร์ ขอบคุณที่เอาเสื้อมาให้ผมเปลี่ยนด้วย ไม่เป็นไรครับ ไปแล้วไงนะ คือเอาสองคนนี้มายังไม่ทำอะไรได้เลยยังไม่เสร็จอะไรเลย อะไร อ๋อเปล่า สภาพเหมือนไม่ต่างกับก่อนมา นินทาเหรอ อ๋อเปล่า ไม่ได้เรื่องคน พี่มังกรอยู่ไหมคะ มังกร ไม่อยู่บ้านนะครับ งั้นขอเข้าไปหยิบของหน่อยนะคะ หงใช่ปะ ใช่ค่ะ สนิทกับมังกรเหรอ พอดีเห็น เธออยู่กับมังกรที่คาเฟ่วันนั้นอะ สนิทนะคะ พอดีว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กอะค่ะ แสดงว่าพี่มังกรยังไม่ได้บอกพี่ใหญ่แน่เลย งั้นหนูไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องเรียกนาเดียแล้วสิ เรียกเมย์เหมือนเดิมแหละดีแล้ว เพราะว่าให้พี่หงเรียกแค่คนเดียวเท่านั้น อ่ะเผื่อจะหายเหนื่อย ให้หนูเหรอ ว่าจะให้นานแล้วอ่ะ เปิดเลยได้ไหมโอ้โหอุ้ยที่ไปดูวันนั้นปะเนี่ยใส่ให้ไหนอยดิ ได้เลย ไหนจะใส่ข้างไหน ข้างนี้ ได้เลยน่ารักเนาะ สวยนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ ห
เหนื่อยเลยไหม หายเหนื่อยเลย ต้องเหนื่อยบ่อยๆแล้วใช่ไหม พอก่อน อยากให้ทำหน้าน่ารักปะล่ะ ก็มานั่งถ่ายด้วยกันนี่ดิ อ๋อโอเค GL ใช่ไหม เอาละและคนที่ได้รางวัล 10,000 บาท คนนั้นก็คือ ขอโทษนะครับ มาหากูถึงที่ขนาดนี้ คิดถึงกูดิ ผู้หญิงที่ชื่อหงอ่ะ แฟนเหรอ เฮ้ยเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่ดิ นี่มึงอ้ำอึ้งที่จะตอบอ่ะ มันหมายความว่าไงวะ เดี๋ยวกูเคลียร์ปัญหากูแล้วก็ เดี๋ยวกูมาบอกมึงเลยนะ เดี๋ยวกูบอกทุกอย่างเลย กูสัญญา แล้วบอกตอนนี้ไม่ได้เหรอ อืม กูยังไม่พร้อมบอกอ่ะ คือมึงจะรอให้กูรู้ก่อนทุกเรื่องตลอดเลยเหรอวะ มึงมีอะไรมึงก็บอกกูดิ เขาคือคนโปรดมึงเหรอ เข้าห้องมึงได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวกูจะรีบกลับไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวกูเองนะ สิ่งที่กูโคตรไม่ชอบที่สุดในตัวมึงคืออะไร คือการที่กูไม่รู้ปัญหาเหี้ยอะไรของมึงเลยอะการรู้ที่หลังอะมันโคตรแย่อะเพราะกูไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งให้คำปรึกษามึงเลยด้วยซ้ำอะ ถ้ากูบอกมึงตอนเนี้ย มึงจะรับได้ใช่ไหม ก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยอะ ผู้หญิงในชื่อหงอะภูมันกูเอง ถ้ากูเรียนจบ กูต้องแต่งงานกับเขาอะทั้งที่กูกับเขาแม่งก็ไม่ได้รักกันอะ อืม มึงคิดว่า กูควรแก้ไขปัญหานี้ไงวะ ทำไมไม่บอกกูวะ ถ้ากูบอกมึง มึงก็จะไปจากกูไง กูไม่ได้อยากเสียมึงไปเลยนะใหญ่ แล้วกูจะได้รู้เมื่อไหร่ พรุ่งนี้วันที่มึงแต่งงานกันเลยปะหรือวันที่มึงหายไปเลยอะกูจะได้รู้อะกูจะได้รู้เมื่อไหร่ ที่กูพูดมาทั้งหมดมึงไม่เข้าใจเลยใช่ปะ จริงๆ ตอนนี้เป็นเหมือนใหญ่งง ทำไมชีวิตกูต้องมาเจอเรื่องเหี้ยอะไรแบบนี้ด้วยวะ แค่พูดความจริงมันยากตรงไหนวะ ก่อนหน้าเนี้ยชีวิตกูแม่งดีมาโดยตลอด จนกระทั่งมึงเข้ามา งั้น ถ้าอยู่กับกูแล้วมันแย่ขนาดนั้น มึงก็ไปเลยดิ ถ้าการที่มีกู มันทำให้มึงไม่มีความสุขก็ มึงไปได้นะเว้ย ดีวะอะไรเป็นปัญหาก็ตัดง่ายๆเลยอะ กูไง ตัวปัญหาคือกูไง กูไม่ได้อยากให้มึงมาอยู่กับตัวปัญหาแบบกูอะ ความสัมพันธ์คนเรามันไม่ได้ตัดง่ายๆนะเว้ย มึงมีอะไรมึงก็แค่บอกอะกูจะได้รู้ไงว่ากูต้องช่วยมึงยังไงอะ แล้วพอกูบอกความจริง มึงเคยรับฟังกูมั้งปะมึงแม่ง เอาแต่ถามอะทางที่จริง ๆ มึงแม่งสนใจแค่ความรู้สึกตัวเองอะมึงโคตรเห็นแก่ตัวเลยรู้ปะมึงกลัวตัวเองจะรู้สึกแย่ กลัวตัวเองจะรู้สึกเครียด มึงไม่ได้สนใจความรู้สึกกูเลยอะพวกกูต้องแบกรับปัญหาเฮี้ยนี่ยังไงอะแล้วมึงก็มาเค้นให้กูบอก พอกูบอก มึงแม่งก็ยอมรับไม่ได้อะมึงตอบกูดิ
ว่ามึงรับเรื่องเฮี้ยนี้ได้ปะได้หรือไม่ได้วะ ตอบดิ กูไม่รู้อะ ยังไม่ชัดเจนกับคำตอบตัวเองเลยอะ มึงอยากได้ความชัดเจนจากกูทั้งที่มึงเองทำไม่ได้เลย ใครกันแน่วะ ที่เห็นแก่ตัว ลงให้หมินหมาไปเลย โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วเฮ้ยคุณใหญ่เมาแล้วคุณใหญ่เมาแล้วคุณยายโอ้ย พี่นายก็มา โอ้พี่นายกลับมาไทยได้เมื่อไหร่ครับเนี่ย สักพักแล้ว โอ้พอแล้ว ไม่รู้คุณใหญ่เขาไปเจอเรื่องอะไรมาครับ สภาพเลยเป็นแบบเนี้ย โอ้คุณยาย เฮ้ย ขึ้นไปห้ามดิ กาแล จักรวาลเดียวกันหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้กับคนคนหนึ่ง คนที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อน ผมเป็นคนที่โมโหร้าย ใจร้อน เอาแต่ใจ เอาแต่ความคิดของตัวเอง ผมกลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น ฟังคนอื่นมากขึ้น เขาเป็นคนที่ ผมอยู่ด้วยแล้ว อยากเป็นคนที่ดีขึ้น แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ความรู้สึกเหล่านั้น มันต้องถูกลบทิ้งไปทั้งหมด เพราะมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามา และพาคนคนนั้นของผมจากไป แล้วผมต้องทำยังไงต่อแล้ว ผมก็แค่ ยืนยิ้มให้เขา แล้วก็ปล่อยให้เขาเดินจากไป จบแค่นี้ อย่างน้อยคุณใหญ่ก็ร้องเพลงเพราะ ความ เมื่อ ห ก่อน วั ทำ ง กับอาหาร จะ ได้พี่ใหญ่ ร ร้อง อ เพลงเพ เธ ราะ อให้อยู่ เมื่อรู้ว่าใจเธอไม่อยู่ ที่ตรงนี้ ไม่มีแล้ว และฉันทำได้แค่ยิ้มให้การจากลาของเรา และขออวยพรให้เขาและเธอเข้ากันได้ดีแค่ยิ้มให้รักที่เธอไป คุณยาย ไหวไหมยาย คุณยาย ไหวไหม โอ้ยเพิ่งผ่านเรื่องไม่ดีมาเจอเรื่องนี้อีก เจ้ายาย เมื่อคืนไปเมาเป็นหมาที่ไหนมา พ
ไอพี่นายถึงมาส่งแกที่บ้าน ก็ที่ผับพี่นายนั่นแหละ แล้วทำไมพ่อให้พี่นายมานอนห้องใหญ่อะบ้านเรามีห้องตั้งเยอะแยะ ก็ถ้าแกพังห้องเละเทะอีกพ่อจะทำยังไง ไอพี่นายเขาก็เลยอาสาว่าจะดูแลแกให้ แล้วนี่จะไปมหาลัยเลยเหรอคะ อยู่ทานข้าวกับน้าก่อนนะ ไม่เอาครับ ยายผู้ใหญ่เขาชวนก็รับไว้สิ วันนี้เปิดเทอมวันแรกอะต้องรีบไปเจอเพื่อน ไปละ ยาย เอ้า พี่นาย มาได้ไงครับ ไปขึ้นรถไปกินข้าวกัน ใหญ่อย่าอยู่นิ่ง อะไรพี่นาย ๆ อยู่นิ่งๆนะ มีอะไร นอนก่อน ฮะ อะไรใจเย็นใจเย็น พี่ว่านะ นอนพี่นอนก่อน เฮ้ย อยู่เฉยอยู่เฉย ตรงไหน อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ นิ่งแล้วตอนนี้ พี่ออกมาเร็ว ได้เอาได้ยัง ตัวน้อย เอายัง นี่ดูดิตัวใหญ่มากเลยอ่ะ จะให้ดูทำไมเรากลัว พี่จำได้เลยนะ ตอนประถมอ่ะ ใหญ่ร้องไห้เสียงดังมาก เพราะมีหนอนเกาะอยู่บนเสื้อแบบนี้แหละ โอ้ยพูดแล้วก็ขนลุก ก็มันจำฝังใจอ่ะ แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนจากหนอนเป็นผีเสื้ออย่างเงี้ยจะยังกลัวอยู่ไหม ผีเสื้อ จะกลัวทำไมผีเสื้อสวยจะตาย โอเค ขำอะไรพี่นาย ก็เปล่าพี่ว่าก็น่ารักดี เชนมีแรงใส่ทางโค้งอยู่นะ หายร้อนหมดแล้วมั้ง โอเคโอเคโอเคกินก็ได้ชนก่อน ต้องพูดว่ากำไป เหรอ โอเคกำไป กำไป เย่ เนี่ยมันก็จะมาร้านเดียวกันตลอดเลยนะ โลกมันก็มีตั้งใหญ่โตเนาะอื้อหือ ปล่อยเธอเดินลับตาไป ไม่มีคำแม้ใดๆอยากกอดเธอไว้แต่ทำได้แค่เพียง ไม่เห็นเด็กถามอะไรชื่อมังกรอ่ะมาทำลับๆล่อๆหน้าตึกเราเว้ยกูไม่เลยต้องพูดกับมึงทั้งนั้นอ่ะใหญ่ควรต้องทำยังไงดีครับแม่ ช่วงนี้เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าเรารักใครสักคนอะนะ ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ค่อยมีสมาธิเหรอ การที่ผมจะไปจากที่นี่สัก 2-3 ปี ทุกอย่างจะดีขึ้นไหมมา แต่หนูรู้ใช่ไหมว่าทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหนีปัญหา ใหญ่ ใหญ่ใช่ไหมลูก โอเคครับผมก็ EP ที่ 5 นะครับ เหลืออีกครึ่งทางแล้วเหลืออีก 3 ตอนนะครับ ผมจะจบนะเราว่าต้องพูดอีกก่อนแล้วว่าเรื่องมันมี EP น้อยไป เรื่องมันขาดการปูเรื่องที่เข้มข้นมากกว่านี้นะครับผม EP นี้เห็นได้ชัดเลยนะฮะ EP นี้เรื่องเริ่มเดินเร็วแล้วก็เริ่มมาเรื่องพูดของความรักที่มันเกิดขึ้นกับทั้งสองคนเนาะว่าแบบว่าตอนแรกที่มันเอาเล่าเป็นเรื่องย่อก่อนแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันต้องตัดไปเยอะเหมือนกันเรื่องย่อมันคือว่าก็คือว่าตัวละครของใหญ่เนี่ยก็คือตอนแรกเขาทะเลาะกันอยู่นะกับมังกรเนาะที่เขาไปเห็นว่ามังกรจูบกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงกับโมโหเขานู่นนี่นั่นเขาจนแบบว่ามังกรถามใหญ่เพื่อพยายามเน้นย้ำว่าตกลงเนี่ยที่เธอทำแบบนี้เพราะเธอหึงเราหรือเปล่าเธอชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นการเน้นย้ำจนเหมือนกับเป็นการแบบก็สุดท้ายก็แบบด้วยความที่ใหญ่เขายังไม่เข้าใจตัวเองเขาก็บอกว่าเขาก็โมโหที่พูดอะไรแบบนั้นออกมาเขาก็เลยมีการแบบต่อยตีกันนู่นนี่เพราะไม่เข้าใจกันนะฮะตอนสุดท้ายเหมือนกับแบบเขาก็รู้สึกว่าถ้าแบบชีวิตฉันไม่ต้องไปเจอมังกรชีวิตฉันคงมันดีกว่านี้เนาะมันคงไม่ต้องมีปัญหาวุ่นวายขนาดนี้ทั้งหมดมันเริ่มจากแค่แฟลชไดรฟ์ตัวเดียวที่ว่าเอากล้องSD card ตัวเดียวที่เอารูปไปนะครับผมก็รู้สึกว่ามันถ้ามันไม่มีตรงนั้นมันคงไม่เกิดเรื่องนี้ฉันไม่ต้องมาวนเวียนเจอกับชีวิตเธอมังกรก็เลยบอกว่าโอเคถ้ามันแค่เรื่องนี้ก็ไปเอาที่บ้านได้เลยเดี๋ยวไปลบให้นู่นนี่นั่นเนาะก็บอกว่าถ้าชวนไปบ้านจะไปหรือเปล่าสุดท้ายก็คิดว่าจะไปหรือเปล่านะสุดท้ายก็ไปจ้ะพอไปถึงก็ไม่ใช่ไปธรรมดาคือไปก็ไม่มีอะไรกันด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ไปเอาของนะฮะก็มีอะไรกันเพราะว่าก่อนที่เขาจะไปเขาถามตัวเองก่อนว่าใหญ่เขาถามตัวเองว่า
ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฉันรู้สึกตอนนี้มันคืออะไรแต่พอไปถึงที่บ้านเธอก็ตัดไปก็คือไปมีอะไรกันซึ่งเป็นเลิฟซีนที่โหบอกเลยว่าดุเดือดมากนะครับอาจจะต้องตัดไปเยอะเหมือนกันนะครับลงไม่ได้นะครับผมเพราะก็ดุเดือดจริงๆนะครับผมมีที่ว่าโอ้โหคิดว่าทุกคนคงไปดูต่อกันเต็มๆอันคัทในiQIYIนะครับผมคิดว่าสมควรค่ากับการไปดูนะเขาทำออกมาได้ดีจริงๆพอตัดมาจากกันว่าพอตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่าตกลงที่ฉันรู้สึกตอนนี้มันคือความรักแหละว่าพอมาถึงบ้านเขาก็อยากจะมีอะไรกับเขานู่นนี่นั่นเนาะทั้งคู่ก็เห็นถึงความรักเหมือนกันที่เราก่อนหน้านี้เราบอกเราไม่เข้าใจความรู้สึกของมังกรตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วว่ามังกรถ้าเราหาที่มานะเขาน่าจะชอบตัวละครของใหญ่อยู่แล้วแต่แรกแต่แค่รู้สึกว่าใหญ่มันเป็นคนที่ทำตัวให้เหม็นขี้หน้าทำให้สู่มังกรก็หมั่นไส้คนนี้อย่างหนึ่งคือเป็นคนที่เจอครั้งแรกแล้วตัวใหญ่ก็มาเกลียดเขาด้วยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเขาก็เหม็นขี้หน้าใหญ่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วลึกๆก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยแอบมองใหญ่อยู่แล้วเขาอาจจะรู้สึกชอบหรือรู้สึกดีกับคนนี้อยู่แล้วก็ได้นะครับแล้วเมื่อความรักมันก่อตัวขึ้นมาในใจของเขาอยู่แล้วพอมัน2 คนมาเจอกันมันสปาร์กกันมันก็เลยแบบว่าได้เรื่องนะครับผมก็ทั้ง2 คนก็นู่นนี่นั่นกันพอตื่นเช้ามาก็เหมือนความรักก็ดูเหมือนจะสวยงามเนาะใหญ่ลงมาจากห้องนอนก็มีมังกรก็เตรียมชุดให้ลงมามังกรก็ทำกับข้าวให้กินนะคะเส้นจันทร์ผัดปูนะครับผมก็ไม่คิดจะเป็นอาหารเช้าได้เลยเพราะว่าเมนูดูยิ่งใหญ่มากนะครับผมก็ทำออกมาปุ๊บแล้วก็ทำให้เห็นว่ามังกรทำได้หลายอย่างนะนอกจากเป็นสถาปนิกแล้วเนี่ยทำอาหารก็อร่อยด้วยนะครับเอาสูตรมาจากคุณแม่พูดถึงคุณแม่ไม่ทันขาดคำนะครับผมก็ขึ้นไปบนห้องนอนนู่นนี่นั่นกันมีการคุยกันเล่นกันนะครับผมมีการง้องอนกันเล็กน้อยคุณแม่ก็ดันขึ้นมาพอดีแล้วก็เห็นตัวใหญ่อยู่ในห้องก็เลยตกลงนี่ลูก2 คนเป็นอะไรกันเพราะจังหวะที่เห็นคือจังหวะที่กินสาหร่ายแล้วก็จะจูบปากคนพอดีนะครับผมก็เลยแม่ก็เลยสงสัยว่าตกลงนี่ยังไงนะลูกก็เลยพาแม่ไปก่อนนะครับผมใหญ่ก็เลยไม่ได้อะไรพอใหญ่ลงมาเนี่ยก็เห็นว่าบ้านมันรกอาจจะเกิดจากการที่เมื่อคืนมีอะไรกันรุนแรงเกินไปเพราะของตกระเนระนาดนะครับผมบ้านมันรกปุ๊บก็ต้องหาคนมาช่วยทำความสะอาดก็ไปเรียกนะครับผม2 บริการของตัวเองนะครับผม2ให้มาช่วยดูแลนะครับซึ่ง2 คนนั้นก็ต้องพูดเลยว่าเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้จะมีลูกน้อง2 คนนี้ไว้ทำไมคือมาถึงนะครับไม่เห็นจะช่วยความสะอาดอะไรเลยนะครับแค่เอาอุปกรณ์มาให้นะครับผมแล้วก็เวลาหมดแล้วต้องรีบไปแล้วนะครับผมห้องก็ยังไม่สะอาดเลยนะครับต้องกลายเป็นใหญ่ต้องทำเองด้วยซ้ำนะครับก็มีความงงๆกันอยู่ในนั้นนะฮะสุดท้ายใหญ่ก็ทำความสะอาดเองทำความสะอาดไปมาปั๊บก็ได้ยินเสียงคนนะครับผมกดเรียกที่หน้าประตูนั่นคือหงนะครับหงมาที่บ้านแล้วก็ขอขึ้นไปเอาของในห้องซึ่งใหญ่ก็สงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสนิทกันจังเลยถึงขึ้นมาเอาของในห้องได้นะครับผมมันก็น่าประหลาดเนาะก็เลยอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครมีความใคร่ครวญสงสัยนะครับผมดูเขาสนิทกันเป็นพิเศษก็รู้ว่าเขาสนิทกันแล้วผมก็ทิ้งท้ายว่าพี่อาจจะไม่รู้นะคะว่านู่นนี่นั่นแต่ว่ามังกรยังไม่ได้เล่าก็ยิ่งทำให้ตัวใหญ่มันสงสัยขึ้นมาอีกว่าคนนี้คือใครเรื่องก็ตัดไปที่ฝั่งหงก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมาขอตัวเลคเชอร์ชีทจากตัวใหญ่เนาะน่าจะเป็นรุ่นน้องของใหญ่2 คนนี้มาเจอกันเรื่องพยายามจะใส่บทความเป็น GL ขึ้นมาคือ Girl Love นะครับผมก็คือรักของหญิงเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็เราจะสังเกตเห็นว่าตัวละครของหงกับน้องผู้หญิงคนนี้น่าจะมีความรู้สึกพิเศษต่อกันมากกว่าคำว่าเพื่อนและอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังคิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะจริงๆความเป็นแบบเพื่อนผู้หญิงต่อกันก็ยังมีคำอะไรแบบนี้อยู่แล้วเป็นปกตินะแต่อาจจะมีแค่โมเมนต์บางอย่างที่รู้สึกว่าเรารู้สึกได้ว่าหงมันมองพิเศษกว่าคำว่าพี่น้องเราคิดว่าเขาน่าจะใส่ความเป็นแบบหญิงเข้ามาในซีนนี้ด้วยเพื่อจะเป็นการเพื่อสำหรับเรานะรู้สึกว่าเขาจงใจให้มันมีหญิงแล้วก็ชายเพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วหงกับมังกรมันคู่กันไม่ได้หรอกเพราะแต่ละคนมีความรักของตัวเองนะฮะผมแต่เราไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่ตรงที่ว่ามันจงใจเกินไปมันทำให้ยิ่งการที่แบบว่าหงกับมังกรไม่ได้ชอบกันมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็มันมีประเด็นให้เลิกกันหรือแยกกันมากไปอีกทั้งที่จริงๆเราอยากให้มันประเด็นเนี่ยมันเกิดจากแค่ฝั่งมังกรมีคนรักก็พอแล้วไม่ต้องเป็นหงแต่ทีนี้เขากลายว่าหงก็มีคนรักมังกรก็มีคนรักมันเลยเหมือนกับแบบยิ่งเหมือนกับแบบยังไงก็ไม่ทางคบกันได้อยู่แล้วมันทำให้เรื่องไม่น่าลุ้นด้วยส่วนหนึ่ง2คือมันทำให้เห็นว่าแบบการที่คนหนึ่งมีความรักและอีกคนหนึ่งไม่มีความรักถ้าสมมติคนนึงมีความรักแล้วอีกคนนึงจะยอมปล่อยไหมแล้วหงจะยอมปล่อยแบบไหนมันทำให้ตัวละครผู้หญิงมันดูแบบอย่างน้อยมันอยากเห็นมุมมองของหงเวลาเมื่อรู้ว่ามังกรมีคนที่รักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะคิดแบบไหนแต่การว่าสุดท้ายหงก็มีความรักเหมือนกันนี่นามันก็ไม่ได้คิดอะไรทีต่างคนก็ต่างอยากมีพื้นที่ของตัวเองก็จบไปนะฮะสำหรับเรารู้สึกมันก็นิดหนึ่งแต่เขาก็แลกกันที่เขาก็ใส่บทที่เป็น Girl Love เข้ามาแทนนะครับผมให้กับตัวละครหงโอเคทีนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บตัวของใหญ่ก็เริ่มสงสัยเพราะใหญ่สงสัยก็อยากจะรู้ก็ไปสืบสอบมาจนได้แบบว่าไม่รู้ใครมันไม่รู้จริงๆเนาะอยากจะรู้ก็เลยต้องไปถึงมหาลัยเลยนะฮะ
ก็ไปถึงมหาลัยเขากำลังมีงานปาร์ตี้กันอยู่ที่คณะสถาปัตย์เนาะก็มาประกาศประกาศรางวัลอะไรนู่นนี่นั่นใหญ่ก็ไปเปิดประตูเข้าไปปุ๊บสุดท้ายก็แบบถือว่าฉันมาผิดเวลาฉันก็เลยออกไปปุ๊บมังกรก็เลยตามมาแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็แบบว่ากลายเป็นการทะเลาะกันขึ้นมานะครับว่าทำไมเธอถึงแบบมีอะไรถึงไม่พูดทำไมถึงไม่เล่าทำไมมังกรถึงไม่เล่าว่ารู้จักกับหงส์มาก่อนทำไมมังกรถึงไม่เล่าเรื่องแค่ว่าหงส์เป็นคู่มั่นของตัวเองเราก็ไม่เข้าใจตรงนี้นิดนึงนะว่าทำไมมังกรถึงไม่เล่าเพราะว่ามังกรอ้างบอกว่าเพราะว่าเล่าไปแล้วเธอจะรับได้หรือเปล่าเธอจะเป็นยังไงแล้วก็กลายเป็นว่าพอเล่าไปเสร็จแล้วก็แบบคือต้องเข้าใจนะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ปัญหาไม่ได้เป็นปัญหาเล็กๆการที่จะให้ใหญ่ตัดสินใจเลยทันทีมันไม่ได้หรอกแต่ถ้าการที่เล่าก่อนมันคือการที่เราได้แชร์ความรู้สึกหรือได้แชร์เรื่องราวกันให้กับคนที่รักเพื่อให้คนที่รักเนี่ยอย่างน้อยๆเขาได้มีพื้นที่ในการช่วยคิดแต่สิ่งที่มันทำคือมังกรก็ไม่เล่าแต่พอมังกรเล่าออกไปเนี่ยมังกรก็เล่นบทตรงไปเลยว่าเห็นไหมเธอก็ตัดสินใจไม่ได้เห็นไหมใหญ่เธอก็คิดไม่ได้เห็นไหมใหญ่เธอก็แบบรับเรื่องนี้ไม่ได้มังกรคิดเองอยู่นะใหญ่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ใหญ่แค่ไม่รู้ว่าตอนนี้ควรจะทำยังไงแล้วว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะที่คนหนึ่งเจอเรื่องใหญ่ขนาดนี้มาแล้วจะคิดได้ว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงต่อไปดีอะไรเงี้ยซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบตัวมังกรกับใหญ่ก็เลยเข้าใจผิดกันนะครับผมแล้วก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะกันแล้วใหญ่ก็เลือกที่จะแบบว่าฉันไปดีกว่าเพราะว่าฉันต่างคนต่างเห็นแก่ตัวเองต่างคนต่างไม่ได้เห็นแก่กันและกันฉันก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ก็เลยเป็นแบบคนรู้สึกความรู้สึกของใหญ่มันรักไปแล้วเนาะพอมันต้องแยกกันมันก็รู้สึกว่ามันก็เฟลมันรู้สึกว่าตกลงความรักครั้งนี้มันเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตฉันต้องมาวุ่นวายเพราะไอ้คนนี้ด้วยมันก็เลยมาทำให้ตัวเองว้าวุ่นใจก็เลยไปกินเหล้าให้เมาแล้วก็ไปร้องเพลงนะฮะเป็นการตัดพ้อแล้วฉันก็เข้าใจเหลือเกินว่าทำไมเรื่องมันแบบบังเอิญประจวบเหมาะต้องมาเจอกันทุกครั้งไปนะครับผมเจอกันครั้งแรกไม่เป็นไรแล้วกันอย่างน้อยๆตัวของมังกรก็มาเจอกับใหญ่นะครับที่สกายบาร์นะครับผมแล้วก็มีนายอยู่ด้วยแล้วก็ไปร้องเพลงสุดท้ายพอร้องเพลงแล้วก็เมาแทนมังกรก็จะเข้าไปช่วยแต่นายเขาเร็วกว่าเขาไปช่วยก่อนนะฮะแต่เพลงนั้นก็เป็นเพลงที่ตัดพ้อมังกรเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีด้วยหลักด้วยมันก็คือมังกรนั่นแหละพอมังกรได้ฟังรู้สึกแบบฉันทำอะไรผิดกับใหญ่ไปหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกเฟลแล้วก็เดินกลับไปพอเรื่องมาถึงนั้นปุ๊บพอมาถึงตอนเช้าขึ้นก็นายก็พาตัวใหญ่กลับมานอนที่ห้องนอนแล้วนายก็แบบนอนอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยมังกรก็เลยส่วนมังกรก็คือกลับบ้านของตัวเองไปพอใหญ่ตื่นขึ้นมาปุ๊บมาเจอนายก็มีการห่มผ้าห่มให้ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโมเมนต์หมดดีๆอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่านายรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเขาก็เห็นใจเราดูแลเราอะไรเงี้ยแล้วพอลงมาเนี่ยตัวใหญ่ก็มาเจอกับพ่อกับแม่อีกนะครับซึ่งเป็นแบบพ่ออยู่กับผู้หญิงที่พ่อชอบมันก็ยิ่งเหมือนกับมีเรื่องขัดใจเนาะเมื่อคืนก็คือเรื่องไม่โอเคแล้วตื่นเช้ามาเจอเป็นเรื่องไม่โอเคอีกเพราะไปแบบมหาลัยด้วยวันเปิดเทอมวันแรกมันก็ไปด้วยมูดแบบไม่โอเคมีความรู้สึกแบบไม่โอเคตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยไปเจอเพื่อนๆก็หงุดหงิดพอตอนเย็นตกเย็นก็ยังดีที่นายมารับนะครับผมรู้สึกว่าน้องน่าจะอยู่ในช่วงโหมดที่แบบไม่โอเคซึ่งสำหรับเราว่านายเป็นคนฉลาดนะนายรู้ว่าช่วงเนี้ยน้องน่าจะเป็นจุดที่สามารถจะเข้าไปจีบได้เพราะเป็นช่วงที่น้องไม่โอเคเราเข้าไปดามใจได้นายก็ถือโอกาสเข้ามาจีบในช่วงเวลานี้แล้วก็พาไปกินข้าวกินอะไรกันนะแล้วก็ตอนจบก็มีเผลอจูบกันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจูบนั้นแบบใหญ่จะสะบัดทิ้งหรือเปล่านะใน EP หน้าเรายังไม่เห็นนะฮะแต่ตัวอย่างมันแบบมันมีการตัวอย่างมันยังไม่ได้เล่าถึงตรงนั้นแต่ที่แน่คือพอมันมีการจูบกันตรงนี้ปุ๊บเนี่ยประจวบเหมาะอีกแล้วนะครับผมโลกนี้มันช่างแคบกันเหลือเกินมังกรก็ได้มาเห็นอีกแล้วนะครับฉากนี้แล้วก็จบไปซะก่อนนะฮะก็ได้เห็นมังกรทำหน้าหงอยจากที่รู้สึกพราวในความเก่งของตัวเองตลอดมาตัวเองพูดตั้งแต่ EP 1ว่าฉันจะชนะใหญ่ให้ได้นะฮะรู้สึกตอนนี้จะแพ้ใหญ่นะรู้สึกจะแบบดูแบบรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้เจอคู่แข่งสำคัญแล้วตัวเองก็จัดการปัญหาตัวเองไม่ได้สักทีนะฮะก็ EP หน้าดูเหมือนจะวุ่นวายมากขึ้นแล้วแม่ของมังกรก็เหมือนจะต้องเข้ามาช่วยเคลียร์ด้วยนะครับผมเพราะใหญ่เขาเหมือนจะเดินจากมังกรไปแล้วรู้สึกว่าทำให้เห็นว่ามังกรจริงข้างรักใหญ่มากพอสมควรนะแล้วมังกรน่าจะแอบชอบใหญ่มาอยู่แล้วตั้งนานแล้วแหละแล้วก็เหมือนกับพอเจอแบบนี้ปุ๊บมันก็เหมือนแบบตอนแรกจะสมหวังแล้วอยู่ดีก็มาผิดหวังอีกแล้วมังกรเลยแบบเฟลหนักพอสมควรทีนี้ประเด็นที่เราอยากพูดคืออะไรเราอยากจะพูดว่าตอนนี้มันเรื่องมันเหมือนกับตัวละครกำลังต้องชมน้องๆนะน้องๆเล่นออกมาแล้วสื่อความเป็นตัวละครในซีนนั้นออกมาได้เหมือนกับได้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยแต่ต้องชมว่าเหมือนกับแบบน้องๆเหมือนบทมันมีประมาณแบบนี้แต่น้องๆสามารถที่จะเข้าใจในตัวละครประมาณนึงแล้วเก็บความรู้สึกออกมาแล้วก็พรั่งพรูออกมาได้สำหรับเราก็ถือว่าน้องเก่งมากๆแต่เรื่องของบทตัวนี้คือจุดมันมีจุดที่แบบน่า
น่าผิดหวังนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องมันมีเวลาให้เล่าน้อยจนเกินไปทำให้ตัวการที่มันแบบเราจะเห็นได้ชัดเลยนะตอนที่ใหญ่ร้องเพลงส่งให้มังกรตอนที่ร้องอยู่บนสกายบาร์ฉากที่มันแฟลชแบ็กมันมีฉากรักกันอยู่น้อยมากๆแต่ตัวละครมันกลับเหมือนกับแบบ2คนนี้นะเอาจริงๆนะสถานะยังไม่ชัดเจนเลยนะว่าเป็นแฟนกันแค่เหมือนกับว่ามีอะไรกันนะครับผมแค่รู้สึกดีต่อกันยังไม่ได้พูดด้วยว่าเป็นคนรักกันแต่ซีนที่มันเสียใจซีนที่มันผิดหวังมันดูโอ้โหแบบมันดูใหญ่มากมันดูใหญ่จนเหมือนกับว่า2ตัวละครมันรักกันมากๆแล้วมันกลายเหมือนกับว่าถ้าเราจะให้เข้าใจแบบนั้นคือตัวละครรักกันแหละแต่ยังไม่ได้บอกไปว่ารักแต่รักกันมากๆเลยเสียใจมากๆนะครับผมมันเลยเหมือนกับว่าพอตัวละครมันแบบรักมากมันเสียใจมากมันเลยรูล้นมันดูล้นตรงที่ว่าในนามของในมุมของคนดูคนดูยังแบบเฮ้ยบทที่เธอปูมามันดูไม่น่าจะรักกันได้ขนาดนี้มันดูเหมือนกับโหเธอมีเซ็กกันแค่2 ครั้งนะเธอเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งเองนะเธอทำดีกันแค่ไม่กี่โมเมนต์เองนะมันดูตัวละครรักกันแบบโอ้โหรักกันมากรักกันจนแบบเสียใจมากๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งประโยคที่พูดตอนที่แบบก่อนจะร้องเพลงมันดูแบบโอ้โหมันดูเหมือนเพิ่งอกหักจากคนรักมาดูเหมือนเพิ่งโดนเขาทิ้งมาแท้จริงๆแล้วประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ไม่เคลียร์ด้วยซ้ำว่าตกลงมังกรกับผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงกันเป็นแค่คู่มั่นกันนะแต่มังกรก็บอกว่าฉันแค่เป็นแบบคู่มั่นแต่ไม่ได้เป็นความรักจริงๆซึ่งมันยังไม่มีความแบบกระจ่างชัดอะไรเลยนะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือใหญ่คือแบบหน้ามืดไปแล้วครับผมเฟลไปเรียบร้อยแล้วมันดูเฟลใหญ่จนล้นมันล้นจนแบบตกลงนี่คือแบบเธอรักกันขนาดนี้แล้วหรอเธอรักกันขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ยแล้ววันนี้ต่อย้ำไม่เห็นชัดว่าฉากแฟลชแบ็กกลับไปมันมีโมเมนต์หวานกันมันน้อยมากๆจนมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะมีความช้ำใจได้ขนาดนี้รู้สึกว่าเนี่ยมันคือความแบบผิดพลาดของบทนิดนึงตรงที่ว่าเขาไม่ได้ปูความรักของตัวละครนี้มันแน่นมากพอที่จะแบบเล่นซีนใหญ่หรือดราม่าขนาดนี้มันทำให้เราไม่ได้อินไปกับบทของตัวละครเท่าไหร่เราเห็นแค่การแสดงของน้องๆที่เก่งแต่กลายเป็นว่าเราไม่ได้อินกับบทของมันเท่าไหร่เลยมันรู้สึกแบบเราไม่ได้เสียใจกับตัวละครเพราะรู้สึกว่าตัวละครไม่ได้รักกันเลยรักกันจริงๆหรออะไรเงี้ยตกลงไม่ได้เสียใจกันเรื่องอะไรอยู่มันรู้สึกแบบนั้นเรารู้สึกว่าว่ามันแบบมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือทำได้แบบเข้มกว่านี้เนาะมันเหมือนกับมันอาจจะเพราะว่า EP มันน้อยมันเลยมีเวลาปูความสัมพันธ์ของคนรักมันน้อยไปแต่ก็ตัวละครมันยังไม่ได้รักกันแบบจริงๆจังๆเลยมันยังไม่ได้มาบอกรักกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพอมันเล่นแบบนี้มันเลยดูล้นแล้วมันยิ่งล้นขึ้นไปเรื่อยๆตรงที่แบบร้องเพลงก็แล้วนะครับเสียใจก็แล้วจนมาถึงฉากแบบมังกรแล้วมังกรเสียใจแต่ละครั้งที่เห็นมันคือแบบมันคือคนรักกันแล้วมันคือคนที่แบบรักกันมากๆแล้วจนถึงจะเล่นฉากอะไรแบบนี้ได้แต่พอมันรักกันไม่ได้ขนาดนั้นหรือมันอาจจะรักกันมากแล้วก็ได้นะแต่ซีมันไม่ได้ถูกนำพาให้ขนาดนั้นให้คนรู้สึกแบบมันโหตัวละครมันรักกันขนาดนี้โมเมนต์หวานเป็น10 โมเมนต์เลยที่เคยผ่านมามันแบบโมเมนต์ที่น่าจดจำเพียบเลยแล้วเป็นความรักที่มากกว่าการเรื่องเซ็กแล้วมันไม่ได้มีเรื่องพวกนี้ให้เราเห็นมันเลยกลายว่าคุณไปมีอะไรกันตอนไหนคุณไปรู้สึกดีกันตอนไหนคุณไปเปลี่ยนแปลงชีวิตกันตอนไหนคุณไปทำให้ฉันเป็นคนใหม่ตอนไหนนั่นแหละคือสิ่งที่เรายังไม่เห็นแบบชัดๆมันก็เลยกลายว่าพอเล่นแบบนี้โมเมนต์แบบนี้มันก็เลยเสียดายโมเมนต์นิดนึงมันเลยเหมือนกับแบบมาล้นจนเกินไปตัวละครมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยหรอแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยและอย่างประเด็นที่มังกรไม่ยอมเล่าเรื่องตัวเองที่จะมีคู่มั่นนี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่น่าสงสัยว่าทำไมถึงไม่พูดทำไมถึงไม่เล่าออกไปแล้วรู้สึกแบบมันก็เป็นเรื่องที่เล่าได้นี่นามันไม่ใช่เรื่องที่แบบคอขาดบาดตาหรือไม่เรื่องที่แบบว่าถ้าเขาเข้าใจผิดจะเป็นยังไงในเมื่อวันนี้เขาเข้าใจผิดแล้วเขาสงสัยอยู่เราก็ควรจะเล่าให้เขาคลายสงสัยเนาะถ้ายังเก็บไว้อยู่เขายิ่งสงสัยมากขึ้นเราเลยไม่เข้าใจเหตุผลนี้ของมังกรเหมือนกันว่าทำไปแบบนั้นเพื่ออะไรมันทำให้ตัวละครมันดูแบบดูแบนมันดูแบบเหตุผลมันถูกจงใจให้มีเหตุผลที่จะเป็นแบบนั้นเป็นเหตุผลให้ตัวละครต้องโกรธกันจนเกินไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบนั้นเหรอวะคนมันคิดได้แค่นี้เหรอคนมันคิดได้แบบ1 ไป 2 1 ไป 2หรอมันคนมันไม่คิดพลิกแพลงมากกว่านี้หรือคนอารมณ์ของคนมันพลิกแพลงกว่านั้นเนาะมันมีหลายมิติมากกว่านั้นมันมีหลายเลเยอร์มากกว่านั้นแต่นี่มันเหมือนกับแบบ1-2 เลเยอร์1แล้วไป2แล้วไป3จบเลยอย่างเงี้ยความรู้สึกคือมันดูแบนเกินไปความคิดของตัวละครโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับ EP นี้นะครับกับ EP ที่5นะกับมังกรกินใหญ่นะ EP หน้าน่าจะเข้มข้นขึ้นนะมีเรื่องแม่อยากจะดูฉากแม่ที่คุยกับแบบใหญ่มากว่าความรู้สึกเป็นยังไงและแม่จะคุยอะไรกับใหญ่อีกอย่างนึงคือต้องบอกว่าเคมีของน้องบิ๊กนะครับผมกับน้องแบงค์โอเคเลยนะกลายเป็นว่านี่ตอนนี้รู้สึกว่าเคมีของนายกับใหญ่รู้สึกดูดีมากๆเลย
ดูดีกว่าแบบจริงดูดีพอๆกับคู่หลักเราจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นความรักครั้งใหม่ได้เลยอะความรู้สึกคือเขาแคสมาดีพอสมควรนะครับแล้วก็เล่นกันด้วยเคมีที่ดีพอสมควรทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นมังกรถ้าเอาใจเข้าข้างมังกรนะเป็นมังกรก็เวอร์นะถ้าเจอ2คนนี้แบบสาดโมเมนต์ใส่กันเข้าไปเป็นก็แบบตกลงนี่คือเป็นคนรักใหม่ของกันหรือเปล่าฉันยังคิดแบบนั้นเลยนะฮะถ้าเป็นเรื่องจริงนี่อาจจะกลายเป็นว่าก็คบพี่นายไปเรียบร้อยแล้วอะมันเหมือนกับว่าเวลาคนชอกช้ำกับความรักอะไรมาเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเราจะเซย์เยสง่ายแล้วเราจะรักคนนั้นง่ายแล้วเราจะรักคนนั้นเลยอะไรเงี้ยโอเคครับขอบคุณแล้วกันทุกคนที่ติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้มาเจอกับพี่แฮมใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับมังกรกินใหญ่ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย